เมื่อซอฮาบะห์ท่านหนึ่งได้ถามท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ามีสัญญาณใดบ้างที่จะทำให้เรารู้ว่าวันกิยามะฮ์กำลังใกล้เข้ามาถึงท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่ามีสิและมุสลิมทุกคนควรศึกษาเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันคือสัญญาณแห่งวันสิ้นโลกซึ่งมีอยู่หลายอย่างด้วยกันหนึ่งในสัญญาณคือเยาวชนหรือเด็กมีอารมณ์รุนแรงโมโหร้ายก้าวร้าวน้ำฝนจะมีกรดปนเปื้อนคนชั่วจะก่อความเสียหายไปทั่วทุกแห่งผู้คนจะเชื่อในคนทรยศคนที่มีสัจจะจะถูกกล่าวว่าเป็นคนที่หลอกลวงและผู้คนจะเชื่อคนหลอกลวงว่าเป็นคนที่มีสัจจะจานจะกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนใช้ในการรับรู้ข่าวสารอย่างต่อเนื่องท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังพูดถึงอะไรล่ะท่านกำลังพูดถึงจานดาวเทียมและท่านยังบอกอีกว่าสิ่งนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวและเครือญาติมิตรห่างเหินกล่าวคือผู้คนเลือกที่จะอยู่บ้านดูทีวีแทนที่จะพบปะพูดคุยกับเครือญาตินี่เป็นฮะดีษที่เหลือเชื่อมากเพราะมันเป็นคำพูดเมื่อ 1,400 กว่าปีมาแล้วเป็นข้อบ่งชี้ว่าท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสนทูตจริงๆไม่เช่นนั้นท่านจะรู้ถึงข้อเท็จจริงข้อนี้ได้อย่างไรคนกลัดกรอกคนสองหน้าที่เป็นผู้นำประเทศชาติคนชั่วคนขี้โกงได้เป็นผู้ควบคุมสถาบันการเงินมัสยิดจะถูกสร้างโดยประดับประดาอย่างงดงามแต่หัวใจของผู้คนกลับน่ารังเกียจพวกเขาเข้าไปละหมาดในมัสยิดที่สวยงามแต่หัวใจของเขาไม่ได้ใคร่ครวญถึงคำสอนของศาสนาผู้ศรัทธาจะถูกหมิ่นดูแคลนทำให้เสียศักดิ์ศรียิ่งไปกว่าแพะที่น่ารังเกียจและจะถูกอาธรรมเหมือนไม่มีคุณค่าความเป็นคนสังคมจะมีเกย์เลสเบี้ยนกระเทยทอมเยอะมากมายจะมีคนอายุน้อยแต่ประสบความสำเร็จด้านการเงินสูงครอบครองทรัพย์สินมหาศาลเช่นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook ซึ่งมีรายได้หลายพันล้านเหรียญตั้งแต่อายุไม่ถึง30 ปีจะมีการประท้วงต่างๆที่ทำลายความเป็นผู้หญิงเช่นการเรียกร้องทางสังคมระหว่างหญิงชายจะมีการทำสงครามการทำลายล้างอารยธรรมต่างๆเช่นสงครามปาเลสไตน์ซีเรียดนตรีจะแพร่หลายและเครื่องดนตรีจะอยู่บนหัวของพวกเขาท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทราบได้อย่างไรในเรื่องนี้ถ้าท่านไม่ได้มาจากวจนะของพระผู้เป็นเจ้าคนสมัยนั้นจะรู้ได้อย่างไรว่ามีเครื่องดนตรีอยู่บนหัวนั่นหมายถึงอะไรแต่สมัยนี้เราเห็นผู้คนใส่หูฟังกันเต็มไปหมดมีตำรวจกระจายอยู่ทั่วมีการล้อเลียนผู้คนอย่างเปิดเผยเห็นได้จากรายการทีวีขำขันต่างๆที่ล้อเลียนผู้คนการทำซินาจะมีให้เห็นจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาของสังคมซึ่งอเมริกาในตอนนี้ 50% ของเด็กที่เกิดมานั้นมาจากพ่อแม่ที่ไม่ได้แต่งงานกันฟิตนะห์หรือความวุ่นวายจะแสดงให้เห็นบนโลกโซเชียลหรือทีวีซึ่งมันเป็นวิธีการของชัยฏอนที่ทำให้หัวใจของมนุษย์แข็งกระด้างเมื่อผู้คนดูหนังดูละครมากๆก็เคยชินกับความรุนแรงผ่านสื่อความรุนแรงกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้คนจะมีการลงโทษผู้คนโดยสิ่งที่คล้ายกับแส้ผู้หญิงใส่เสื้อผ้าแต่เหมือนกำลังแก้ผ้าอยู่คือเสื้อผ้าเหล่านั้นไม่ได้คลุมร่างกายของนางเช่นเสื้อผ้ารัดรูปนุ่งสั้นผู้หญิงจะเดินเฉิดฉายยั่วยวนเพื่อเป็นเป้าสายตาของต่างเพศทรงผมผู้คนจะเป็นเหมือนขนบนหัวของอูฐหรือที่เรียกกันว่าทรงมอฮอคมีหะดีษกล่าวว่าจะไม่ได้เข้าประตูสวรรค์ผู้คนจะตั้งชื่อสิ่งมึนเมาแอลกอฮอล์ให้เป็นชื่อที่ไพเราะน่าฟังและนี่ก็เป็นเพียงแค่บางส่วนที่ยกมากล่าวแน่นอนวันสิ้นโลกได้ใกล้เข้ามาหาเราแล้วเรามองไปที่สิ่งต่างๆที่ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้เมื่อ 1,400 กว่าปีมาแล้วดูสิใกล้แค่ไหนแล้วตอนนี้